สวัสดีครับไอจามเจ็บคอแดงแผลในปากแก้ง่ายด้วยสมุนไพรใช้ยากวาดยี่ห้ออะไรก็ได้ครับส่วนตัวผมใช้ยากวาดตาใบโพแบบเม็ดเพราะราคาถูกดีและมีมานานแล้ว1. เมื่อไอจามเจ็บคอแดงให้เคี้ยวทันทีครั้งละ1 ถึง 2 เม็ดเคี้ยวก่อนนอนคืนละ1 ถึง 2 เม็ดก็จะหายภายใน1 ถึง 3 วันครับ2. ถ้าเป็นแผลในปากให้ใช้ยา3 เม็ดละลายด้วยน้ำสะอาดแล้วป้ายแผลแบบเบาๆห้ามถูแผลแรงๆเพราะจะทำให้แผลฉีกได้ให้ทำวันละประมาณ3 ครั้งเป็นอย่างน้อยพาจนหายและจะหายภายใน1 ถึง 3 วันครับสวัสดีครับเจ็บคอทั้งปีเลยครับมีวิธีแก้ง่ายๆอันนี้ผมเจ็บคอทุกเดือนเลยครับไปที่ร้านขายยาจัดยาแก้อักเสบนะครับให้เป็นเม็ดเป็นแผงๆต้องกินถึง2 แผงนะครับ20 เม็ดถึงจะหายบางครั้งก็ยังไม่หายนะครับซึ่งเป็นอันตรายต่อร่างกายอย่างมากครับแม่ผมบอกว่าสมัยก่อนเขากินพวกสมุนไพรครับก็บอกมาครับว่ามียาเม็ดบรรเทาพิษยาพระจันทร์นะครับอันนี้หายากนะครับยากวาดขาวละออครับแล้วก็มียากวาดตาใบโพแบบเม็ดนะครับที่ผมกินอย่างที่3นี่ครับยากวาดตราใบโพแบบเม็ดครับกินง่ายครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับที่เขียนว่ายากวาดตราใบโพนะครับเป็นสมุนไพรนะครับเคี้ยวก่อนนอนทุกคืนนะครับมันจะชุ่มชออยู่ทั้งคืนนะครับปรากฏว่าคอผมก็ไม่เคยเจ็บอีกเลยครับผมเริ่มเคี้ยวยานี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550มาถึงวันนี้วันที่16เดือน6พ.ศ. 2557รวมระยะเวลา7 ปีแล้วก็ยังไม่เคยต้องเจ็บคออีกเลยครับไม่ต้องไปร้านเภสัชเพื่อซื้อยาแก้เจ็บคออีกต่อไปเลยครับแต่ถ้าตอนตื่นนอนนะครับหรือบางครั้งมีการจามหรือไอก็ต้องเคี้ยวยา1 เม็ดทันทีที่จามหรือไอเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่เคี้ยวมันจะเจ็บคอได้นะครับแล้วพยายามอย่ากินน้ำตามหรือกินอะไรตามนะครับให้มันอยู่อย่างนั้นนะครับสักพักนะครับทุกครั้งที่มีอาการนะครับให้รีบเคี้ยว1 เม็ดทันทีครับสาเหตุที่เจ็บคอนะครับหรือไอจามนะครับเกิดจากคอแดงครับหรือคออักเสบนั่นเองครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ